แดกแม่งอร่อยมากเมื่อไหร่คนขายของจะมาสักทีรอตั้งนานกูมาแล้วเอาไปของใหม่ล่าสุดปืนที่ไหนเนี่ยเพื่อนขอกระบอกหนึ่งลายดูไม่ได้เลยมีอะไรฮะกูมีตังค์จะเอาลายไหนเพื่อนลายเด็ดดูดีทีเดียวใช้ได้พร้อมแล้วโอ้ชิบหายแล้วกูทำอะไรไปเนี่ย Nice shot, my friend. เอาละเดินเวลาไปเอแล้วดีเสียแล้วแกมึงตายอะไรเนี่ยติดดิกูได้ทิ้งเลยเอาทุกคนซื้อของให้พร้อมกูปืนนี้แล้วกันกูก็ปืนนี้ด้วยกูปืนช็อปนั่นแหละส่วนกูก็ปืนธรรมดากูขออันนี้แล้วกันจะมันทำไมเชื่อกูนะเว้ยโยนทิ้งเหอะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิโอ้ตังกูนะไอ้สัตว์